รื่องของการนะเรื่องลิ้นเรื่องโกหกเรื่องอะไรต่างนะนี่นิทานdan menilai oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi ได้เห็นกาดาลัมอาปีนรกเห็นในนรกน่ะบาดามาลัมมิอรอดในคืนมิอรอดนบีเห็นอะไรครับขณะที่นบีได้มองได้สังเกตในคืนมิอรอดมากาติบอดดับญานบีทันใดนบีก็ได้เห็นในนรกน่ะบีบาร์อาปอลากีมีชายหลายคนยังมาบากันบังไข่กินซากศพอัลลอฮ์ให้นบีเห็นนะกินซากศพmaka barat sabri Nabi ก็ถามยิบรีลว่า siapa mereka Jibril ใครน่ะพวกเนี้ย berkata Jibril ว่า mereka itu yang membuat manusia พวกเนี้ยเป็นพวกนินทาชอบนินทาไหนก็ไหนละมีกลุ่มนึงนบีเห็นไอ้พวกนั้นมีอาหารอยู่2หม้อนะไอ้หม้อนั้นหอมไปกินไอ้หม้อนั้นเน่านอนเต็มไปกินไปกินไอ้หม้อที่เน่านบีก็ถามยิบรีลว่าเนี่ยพวกไหนกันเนี่ยไปกินหม้อที่เน่าเนี่ยยิบรีลตอบว่าไอ้นี่พวกเนี้ยมีภรรยาดีๆอยู่ที่บ้านไม่กินไปหาเศษเลยข้างนอกไปหาข้างนอกไปหาข้างนอกไปกินของไม่ดีข้างนอกฉะนั้นนบีจะบอกว่านี่แหละยิบรีลจะบอกว่านี่แหละไอ้พวกนี้แหละฉะนั้นระวังนะระวังวันเกียรติอย่าไปเอาของเน่านะก็ยังไงก็ให้นิกาให้ถูกต้องตามศาสนาก่อน dan ketahui tentang sebuah mengubah itu kanนินทานั่นน่ะฮารอมdenganอิจมะเป็นห้ามตามมตินักปราชญ์เลยแต่คืนนี้เราจะรู้นะว่าไอ้นินทาไม่บาปมีวันนี้เรารู้ว่ามาเล่นกันประอันนำตัปะนอกจากมี6ที่ที่เรานินทาแล้วก็ไม่บาปนะdiharus padanya มาอนุญาตให้นินทาได้แต่เราไม่เรียนก็ไม่รู้นะไม่รู้เขามีอนุญาตให้นินทาได้ pertemuan yang orang yang mengadu kepada raja berkata sianu muslim akio akan daku ไอ้รายนี่เราเรียนแปลว่าเจ้าเมืองเลยนะเช่นคนหนึ่งเขาไปฟ้องไปแจ้งความนะกับวิจารยแจ้งความที่โรงพักนะเจ้าเมืองก็คือตำรวจเจ้าเมืองก็คือตำรวจเพราะว่าตำรวจจะแทนเจ้าเมืองนะไปแจ้งความบาร์กาโตยอได้กล่าวว่าเซียนูนายก้อนมาเซเลมอียากระดูกเขาโกงที่หรือว่าขโมยอะไรต่างๆที่ทำร้ายเราแต่มันจะวุฒิยาการขยะตันและเขาก็กล่าวถึงสิ่งที่ไม่ดีถามว่าไอ้คนที่เราไปฟ้องมันชอบไหมไม่ชอบแต่ว่าถือว่าเขาอยู่นิทาแต่ศาสนาอนุญาตไม่งั้นเราไปฟ้องเขาไม่ได้สินะแต่นั้นอย่างนี้เราไปฟ้องไปแจ้งความเนี่ยนะได้ประเด็นแรกนะyang kedua 2 orang yang minta tolong pada menghilangkan masalah คนที่ขอความช่วยเหลือ minta tolong ไปขอตลงไปช่วยเหลือ pada menghilangkan ที่จะขจัดทำลายความชั่วของคนหนึ่งที่ทำกับเราแล้วไปขอร้องให้คนช่วย maka harus baginya อนุญาตให้คนที่ไปขอร้องเนี่ยberkata ia ให้พูดว่าเสียนูมาเรียกกันมุเสียดว่าคนนั้นในกอนั้นได้ทำความผิดความชั่วตูลงไปเลยมัวกันท่านช่วยข้าพเจ้าเถิดป้าจะมาฮิลังกันอย่ามาขจัดมาทำลายไอการความชั่วมันด่ามาจะวุฒิยอดอาการนามเราก็จึงกล่าวอะไรกล่าวนามไอสิ่งที่มันทำไม่ดีไว้ไอคนเนี่ยมันปล่อยแพะมากินในผักเราประจำนึงเราก็เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยที่นี่มันมาปล่อยแพะมากินผักเราประจำเลยปล่อยแพะมากินสมัยก่อนมีคนสมัยก่อนเขาขี้โมโหนะปล่อยไก่มากินข้าวไม่ได้อะไรมันยิงไก่แล้วก็เสียบประจานเลยนะเสียบไก่ประจานเลยนะคนสมัยก่อนyang kedua 3 orang yang minta fatwa คนหนึ่งขอให้ฟัตวาแนะนำหรือขอคำชี้นำapabila berhajat kepada majabut pertanyaan เมื่อเขาต้องการที่จะกล่าวเป็นคำถามseperti berkata oleh chen ภรรยาได้กล่าวว่า suami aku สามีฉันseorang kikir
บางฉันขี้เหนียวจริงๆนะไปถามตัวครูอาจารย์ครับ อาจารย์ครับพระสามีของฉันขี้เหนียวที่แล้วมาบริยอกบากีกูไม่ยอมให้สตังค์กับนะยังมาลายีดาริวันนะก็ให้สตังค์ไม่พอค่าใช้จ่ายนะขี้เหนียวเหลือเกินจะกินดีๆจะรับประทานดีๆนะแต่สตังค์ไม่ยอมจ่ายนะmaka adakah harus aku ambil di harta sama อนุญาตไหมไปถามตัวกูอนุญาตไหมอันนี้กูว่าในยุคนบีมีอย่างนี้นะที่ฉันจะเอาสตังค์ของสามีเนี่ยสตังค์มาบางส่วนยังมาดาบากีกูที่ให้พอใช้ในค่าของชีพในของนะไปบอกมันถ้าสามีรู้ก็ไม่พอใจใช่ไหมแต่ตอนนี้อนุญาตเพราะว่าสามีบกพร่องในการที่จะให้นภกรคนเราเนี่ยนภกรสำคัญนะผมเห็นคู่หนึ่งเขาแต่งงานกัน2 คนนี่เงินเดือนน่ะตี100,000 กว่านะ2 คนเงินเดือน100,000 กว่าที่ว่าความรักไม่ได้อยู่ที่เงินนะความสุขไม่ได้อยู่ที่มีสตางค์คนละได้คนละ100,000 กว่าแต่ว่าสามีเนี่ยไม่ยอมเบิกสตางค์มาเลยภรรยาก็เอาสตางค์ตัวเองเงินเดือนตัวเองซื้อจ่ายค่ากับข้าวแล้วต้องให้กินอาหารที่ไปเจอไอ้แม่ก็ไม่ยอมที่มันทำนี่ไม่ถูกมันเป็นผู้ชายมันต้องรับผิดชอบที่ว่ามันเป็นน่ะต้องใส่ในประกอบสิเลยบอกลูกสาวบางทีมันกลับบ้านไปส่งข้าวกินข้าวที่บ้านมากก่อนแล้วก็ไปผู้ชายกลับทำงานพอไม่เห็นหม้อข้าวเตะหม้อข้าวกระเด็นมันนะไม่มีข้าวหุงโอ้โหพอจะแล้วต้องแยกทางกันทั้งที่เป็นญาติกันนะต้องอะไรต้องแยกทางกันเรื่องนภกรมันสำคัญนะดังนั้นต้องให้นภกรนี่มีหลายอย่างนะนภกรทางใจดูสิทธิ์ผู้ใหญ่ผมอยู่คนอายุ70 กว่านะไม่ได้มีอายุ40ใหม่ๆนะอายุใหม่ๆอันนี้สตังค์ให้พอแต่ความสุขของผู้หญิงให้เขาไม่พอนะผู้หญิงกับไอ้บางยี่ฉันไม่ใช่โทรทัศน์นะบอกกับบางยี่ฉันไม่ใช่โทรทัศน์นะผลสุดแล้วผู้หญิงก็ต้องกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ให้บูชาญาคนบอกทำไมมันได้ผัวรวยแล้วก็ทำไมนี่ว่าสตังค์ทำอะไรไม่ได้ความสุขมันต้องมีนะความสุขมันต้องมีอย่างคนเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะเป็นเบาหวานสัก10 ปีกันไปนี่ไปแต่ยุ่งเลยอย่าไปมองเลยผู้หญิงนะอยู่แบบสัมปทานนะอยู่สัมปทานถ้าเป็นเบาหวานผมจำได้อันวรุมผมไปเยี่ยมครูผมครูเทพอยุธยาเถอะมานับหรืออย่าให้เป็นเบาหวานนะหรืออย่าให้เป็นเบาหวานว่าทำไมล่ะครูมันตายก่อนเราครูเทพว่างั้นอันวรุมครูเทพแต่ผมไปเยี่ยมเขาที่อยุธยาฉะนั้นก็ไปฟ้องตัวครูตัวบัวว่าเอาได้ก็จริงๆแล้วสามีได้ยินก็ไม่รู้มาตัวฉุนนะเพราะเป็นการนินทาแต่ยอมเรื่องนี้ยอมให้การปาซียังมาตะกดกันอุรังอิสลามเราปางทำให้กลัวมาจากตะกดหมายถึงว่าทำให้กลัวหรือปางแต่เตือนคนอิสลามdari pakayatan orang lain เมื่อคืนคนถามตรงนี้นะว่าได้ไหมเนี่ยเราเตือนว่าจากสิ่งเลวร้ายของคนอื่นseperti berkata ya เช่นกล่าวว่า parampun itu jahat kelakuan อีมันมารยาทไม่ดีนะไอ้คนนั้นบ้านนั้นจะมาขอเขาถามเราเป็นไงศึกษาบ้านนั้นมารยาทไม่ค่อยดีเลยมาอย่างอังเกาบรคาเวนอย่างท่านอย่าได้แต่งงานนะหรืออย่าได้แยกขอมาเป็นลูกสะใภ้แล้วท่านดามมายุยออากันนะมอแล้วก็จึงบอกว่าอะไรที่ส่วนไม่ยุเขาบอกอันนี้บอกได้นะเพราะศาสนาถ้าคนมาปรึกษาเราเนี่ยเราต้องบอกตามตรงอย่าโกหกนะไม่ใช่ว่าลูกชายเป็นยังไงบอกไม่ดูบุหรี่ดูกัญชานึกว่าอะต๊อปนะนึกว่าไม่ดูบุหรี่แล้วไม่ดูกัญชาลูกชายเขาเนี่ยไม่ดูบุหรี่ดูกัญชาที่ไหนพอแต่งงานแล้วพอ2 คืนอัดกัญชาเลยนี่โทรไปถามไหนว่าลูกไม่ดูบุหรี่ดูกัญชาก็กูบอกว่าไม่ดูบุหรี่ดูกัญชาดูกัญชาต้องบอกถ้าเขาปรึกษานะเราอยู่ข้างบ้านเราต้องบอกความจริงส่วนเขาจะเอาหรือไม่เอาอันนี้เรื่องหนึ่งแต่มีคนนะฝ่ายพ่อเจ้าสาวเห็นใจเขาถามพ่อเจ้าบ่าวว่าลูกชายเป็นไงลูกชายผมเกย์นะบอกตามตรงมันเคยเกย์มันเคยมีปัญหาอะไรต่ออะไรต่อทีนี้มันก็ค่อยชั่วหน่อยแล้วนะดีให้ดีว่าดีแปลว่าอะไรเปิดเผยดีนั้น
ให้แต่งงานให้นะบางคนเรายอมเปิดเผยนะไอ้ได้หนึ่งไปขอลูกสาวเขาเสร็จแล้วไอ้ตอนจะลาก็ตกลงเรียบร้อยแล้วตอนจะลานะไอ้เจ้าบ่าวมืออยู่นี่นะมือสั่นอยู่เฮ้ยพ่อเจ้าสาวเห็นแล้วไอ้นี่มันติดยานี่วะเนี่ยทำไมล่ะกูเคยติดมาก่อนรู้เลยว่าไอ้อย่างนี้นะอาการติดยาพอส่งบันไดแล้วนี่บางทีนะไอ้ที่คุยกี้ยกเลิกทั้งหมดนะยกเลิกทั้งหมดบางทีไม่ต้องเอาเจ้าบ่าวไปก็ได้นะบางทีบางคนก็น่าเสียดายนะเด็กจบมาจากไคโรแล้วมาขอลูกสาวเขาก็เตรียมแล้วนะเตรียมจะทำบุญอะไรมาขอน่ะผลที่สุดไอ้ใครไปเป่าหัวไอ้เนี่ยเคยติดยาเท่านั้นเลิกไม่เอาเลยอัลลอฮ์คนอดีตมันไม่เหมือนกันนะก่อนเป็นอดีตมันก็อาจจะหลวมตัวไปบ้างใช่ไหมมันอาจจะหลวมตัวไปบ้างแต่ตอนนี้มันจบมาแล้วนี่มีความรู้แล้วนี่มันจะไปหันไปดูดอีกมันยากแล้วนะก็พอสุดแล้วไม่ใช่นักคู่นะพูดง่ายเราก็เลยว่าถือว่าไม่ใช่นักคู่กันประการที่5 bahwa ada seorang masyhur dengan nama คนหนึ่งที่เป็นเผยแพร่ด้วยกับชื่อyang ada pada kayat yangที่ในชื่อนั้นมันมีข้อตำหนิseperti a'rad เช่นเป๋ artinya yang จะเป็นคนพิการอย่างนี้คือถ้าเราบอกยีล้อไม่มีใครรู้มันยีล้อมีหลายคนนะใช่ไหมยีล้อมีเยอะไปเชิญไปก็มายีล้อพอยีล้อเป๋รู้เลยอย่างนี้แล้วกล่าวได้ถ้าไม่กล่าวเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ชอบแล้วว่าเขาเป๋นะเขาไม่ชอบแล้วนะแต่ว่าถ้าเราเชิญไปกินบุญแล้วไม่ใส่ตรงนี้นะไม่มีใครรู้ก็ใส่แต่ใส่ค่อยๆกันแล้วนะอันนี้อนุญาตได้นะเพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีมันมีชื่อตรงกันนะที่ริดวานนะชื่อมัดนะเยอะเลยนะมัดเขื่อนมัดฟอสนะมัดขวดมัดลางอะไรเยอะเลยนะเยอะเลยนะแต่ถ้าไม่ใส่ตรงนั้นไม่มีใครรู้นะว่าเชิญเป็นบัญญัตินะไม่มีใครรู้เลยบัญญัติไหนวะนะเดี๋ยวไม่ได้ไปผิดอีกต่างหากนะอย่างการนำข้อที่6ที่นินทาได้นะบอกว่าอาดาอิยามันเฮ็ดกันไปฮัตตันไอ้คนหนึ่งมันเปิดเผยทำชั่วเปิดเผยใครไปคุยแล้วมันชอบเนี่ยมันขโมยมันอะไรเนี่ยใครไปคุยมันชอบมาการสเดินสะพุทกันกยัตันอนุญาตให้เรากล่าวสิ่งชั่วร้ายมันยังดีโซเฮ็ดกันอย่างเดียวที่มันเปิดเผยไอ้คนนั้นขี้ขโมยนะมันชอบใครว่ามันขโมยได้ชอบเลยสมัยก่อนมีเด็กนั่นเคยโอนะทุกคนใครบอกมันขโมยนี่ชอบมันดีใจนะว่ามันเก่งฝรั่งนะมันไปจับประตูที่บูสไอ้คนเฮ้ยมึงไปจับกูแต่เดี๋ยวประตูก็หายนะมันไปเกาะไหลไอ้คนเฮ้ยเดี๋ยวไหลก็หายไปมาเกาะยังไงกับพ่อมาชุดแต่การที่บางทีเราเปิดเผยบางทีก็ไม่ดีนะมีอิหมัมอยู่คนนำมาส่งเด็กวิดวานมาคุยกับผมว่าลูกชายเขาเนี่ยมันขี้ขโมยนะมันขี้ขโมยมันชอบขโมยแล้วก็ไปเล่นการมันนานใจก็บอกแล้วคนอะไรไอเด็กปนของใครหายก็โทษไอ้ขวนี่หมดเลยนะจนกระทั่งอยู่ไม่ได้เนี่ยบางทีก็นะส่วนไม่ดีนะก็สะกิดบอกเฉยๆอย่าไปบอกให้ดังๆนะดีมันก็ซื้อตกบซื้อแล้วลูกชายเรียนไม่ได้ทำไมเรียนไม่ได้ไปของใครหายก็โทษมันอย่างเดียวนะด้านกาตาวีเราจงทราบเถิดว่าซาอุบัตบากีมันนะว่าตรงนี้สำคัญนะใครไม่ได้ฟังตัวนี้เสียดายจงทราบเถิดว่าซาอุบัตyang mana kan dia mengubah ituยาโอสถที่จะมายับยั้งการนินทาได้นั่นน่ะเห็นไหมไม่ได้ยินตรงนี้เสียดายมากเลยนะยาที่จะรักษาการยับยั้งการนินทานั่นน่ะอะไรไปดูตามร้านยามีโรงพยาบาลมีขายนะร้านยาก็มีขายมีตรงนี้อย่างเดียวคืนนี้ได้ฟังอย่างเดียวนี่บอกให้ยามแบบไหนล่ะบอกว่าอังเก่าบดปีกิดให้ท่านคิดใช้ปัญญาเราที่อัลลอฮ์ให้มานะ
pada janji seksa keranja lungtut yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ที่มาจากท่านนบีมาบอกให้เราคิดนี่สัญญาที่นบีมาบอกเราบอกว่าอย่างไรนะseperti เช่น dipindahkan kebajikan orang yang maupan เช่นการย้ายความดีบัญชีของคนนินทาเนี่ยย้ายบัญชีความดีคนนินทาเนี่ยkepada suratan aman orang yang เอาไปใส่บัญชีของคนที่ถูกนินทาโอ้โหเราความดีก็น้อยโอ้โหเรานึกว่าเราทำเยอะที่ไหนแต่บัญชีเราหมดบริการย้ายไปอยู่บัญชีไอ้คนที่เรานินทาตัวนี้ระวังคนเราบนลึกตัวนี้ไม่กล้านินทานะไม่กล้าพูดถึงคนอื่นแล้วทำไมล่ะอัลลอฮ์เราสารมาดอุลาบทที่ผมว่านะไม่คนล้มละลายนะไม่ยะที่ยามัลกิยามะนะบิศอลาตินวะซะกาตินวะฮัจญ์ต่างเห็นไหมเขาวันเดียวเขามามีละหมาดมีบวชออกซะกาตอะไรต่างทำสละก็หมดแต่ว่าอยู่ในยานี่เขานินทาเขาใส่ร้ายไปสีเขาปรากฏว่าหมดเขาย้ายบัญชีไปจะทั้งหมดเพราะความดีหมดอัลลอฮ์ให้เอาความชั่วอีกคนนั้นมาใส่เราหมดนี่แหละล้มละลายนะเอาบัญชีพอทุกวันเนี่ยพอนินทาปั๊บนี่อัลลอฮ์ให้มาเลยครับเอาความดีบัญชีของเราไปใส่บัญชีของคนที่เรานินทานะมากะติเลกฉะนั้นให้ท่านพิจารณาเถิดให้ใครควรพิจารณาอาการสริกิกกับวิจิการว่าความดีเราน้อยทำน้อยสุนนะนบีเราก็ไม่ได้ทำนะอังเก่าด่านบายอุปะอังเก่าแล้วก็นินทาเยอะนะเราทำความดีน้อยแต่นินทาเยอะเนี่ยถามมันจะเหลือไม่เหลือนะมะติกาเบียนติเลอุเลมูและหลังจากนั้นก็จงมาพิจารณาเถิดอาการกาจะล้ออังเก่าข้อบกพร่องความผิดของท่านนะมาพิจารณาเราทำผิดเลยmaka bar bimbang engkau haiท่านห่วงให้ท่านนะห่วงdengan diri engkau ห่วงตัวของท่านนะห่วงตัวของท่านนั้นน่ะ lebih baik ดีกว่า daripada bar bimbang dengan diri orang ดีกว่าไปห่วงของคนอื่นนะเราไปห่วงมันจะลงนรกนะมันแต่เราห่วงตัวของเราห่วงตัวของเรามากกว่านะมากกว่าที่จะไปห่วงคนอื่น dan jika ada pada engkau dosa yang kecil หากว่าท่านมีบาปเล็กๆสมมติว่าเรามีบาปเล็กนะ maka tahwil จงทราบว่าซอยมุตรัตกับdosa kecil ไอ้บาปเล็กๆของเรานี่นะอันตรายจากบาปเล็กนั่นน่ะอาตาที่engkauมันเหนือตัวท่าน lebih banyak dari mudarat มันอันตรายมากกว่าดอซอบาซัดมากกว่าบาปใหญ่ที่คนอื่นนะเพราะบาปเล็กเนี่ยอัลลอฮฺลงโทษเราแต่บาปใหญ่ของอื่นนั้นอัลลอฮฺลงโทษคนอื่นฉะนั้นไอ้บาปเล็กที่ตัวเราเนี่ยมันร้ายแรงหนักกว่าบาปใหญ่ที่คนอื่น dan jika tiada ada engkau ก็ยังหากว่าเราสังเกตตัวเราแล้วไม่มีข้อตำหนิเราละหมาดครบบวชครบนะเราบวชสุนัตอีกวันจันทร์พฤหัสแล้วก็บวชทำสละก็เราก็ทำความดีเราก็เยอะอะไรต่างนี่นะปรากฏว่าไม่มีตำหนิมากับกาตาวินทบว่าซอจะเห็นอังเก่ากับจละดินอังเก่าแท้จริงแสดงว่าท่านนั้นไม่รู้ว่าสิ่งตำหนิของตัวเองมีนะบางทีไม่เจอนะบางทีไม่เจอหาความผิดของเรามาตรวจด้วยการเข้าข้างตัวเองนะเราว่าเราดีเสมอเวลานินทาเขาดีเรื่องจริงนะไม่ใช่นินทานะครับมองอย่างนั้นadalah ia sabasar seakan-akan jalan มันเป็นสิ่งที่การข้อเป็นที่ใหญ่หลวงมากทำไมล่ะก่อนเราเสียปอมเนี่ยเพราะมนุษย์คนไหนล่ะสุจีเดริกายตนที่เขาจะสะอาดปราศจากความผิดข้อตำหนิไม่มีครับนะคุณจะเป็นใครเป็นนาดีแค่ไหนก็มันต้องมีจะมากจะน้อยต้องมีคนจะถือว่าเราเป็นตัวครูแล้วจะมันก็ต้องมีนะแต่ว่ามากหรือน้อยความผิดพลาดก็ต้องมีแต่เราก็ต้องสังเกตความผิดพลาดของเราถ้ารู้มันผิดพลาดเราก็ปรับปรุงตัวเองให้แก้ไขมาให้ถูกต้องนี่คือนะมากะกำยันหลังจากนั้นหากเราสำรวจแล้ว
สุจีอังเกาที่ท่านนั้นสะอาดจากข้อตำหนิคือไม่มีอะไรไม่มีบาปอะไรต่างจริงๆไม่มีจริงแล้วรู้แล้วสังเกตแล้ว maka hendak engkau syukur akan Allah Ta'ala ให้ท่านขอบคุณอัลลอฮ์syukur อัลลอฮ์ Ta'ala ละอินชากัรตุมละอาซีดันนะกุมหากท่านหลายนะขอบคุณต่อพระเจ้าแล้วนะอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ให้เราอยู่ในทางของอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ Ta'ala ให้เรามีบาปน้อยไม่มีเยอะนะอย่าสะสมนะบางอย่างถ้าหากว่าคนนี้ถ้าเราหลบได้ก็หลบนะทีนี้สมมุติว่าเราจะสอนลูกเรายกตัวอย่างคนหนึ่งมันทำผิดแล้วอัลลอฮฺบาลาเห็นเราสามารถจะเอามายกได้แต่อย่าเอ่ยชื่อถ้าเอ่ยชื่อในอะไรเป็นทางนะว่ามีคนหนึ่งนะมันทำอย่างนั้นโกงเขาอัลลอฮฺลงบาลาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถือเป็นการนินทาเพราะเราไม่เอ่ยชื่อถ้าเอ่ยชื่อทันทีเลยยิ่งคนตายยิ่งหนักเลยนะให้ท่านชุกรต่ออัลลอฮฺKarena ganti bagi mengapa itu เพื่อจะได้มาแทนการนินทานั่นน่ะจะได้มาแทนที่การนินทาชุกรต่ออัลลอฮ์ชุกรต่ออัลลอฮ์แต่ละขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะก่อนมงปะอิตูเพราะการนินทานั่นน่ะซาบาซัรกาจนะเป็นบาปเป็นสิ่งตำหนิที่ใหญ่หลวงมากการนินทาการนินทากายดีมาเทน้ำเนี่ยมาชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินก็โบราณก็ว่างั้นนะฉะนั้นเราก็ต้องคิดนะลดถ้าคนไหนเคยนินทาก็ลดให้น้อยลงแล้วก็ให้หมดไปนะอย่าให้มันมีเยอะถ้ามีเยอะแล้วบาปความดีของเรามันจะลดความดีของเราก็ที่ว่ายาแก้ที่นี่คือว่านะถ้าเรานินทาเขาอัลลอฮฺตะอาลาจะย้ายความดีในบัญชีของเรานั้นไปใส่บัญชีคนที่ถูกนินทาผมอยู่คนนะอยู่คนผมไปคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยชอบนินทาคนหนึ่งผมบอกว่าบอกดีนี่รักไอ้คนนี้มากกว่าเมียนะตกใจนะก็ตกใจเลยบอกดีนี่รักคนนั้นมากกว่าเมียนะเห็นนั่งบนอะไรนี่รักมากกว่าเมียนะเขาก็ตกใจอ้าวทำไมผมก็เนี่ยตั้งแต่มานั่งชั่วโมงคุยเนี่ยพอยีนินทาคนนู้นซะเยอะกว่าเนี่ยไม่เห็นนินทาเมียเลยทำไมเพราะการนินทานั้นถ้าว่าเอาความดีเราไปให้เขาถ้าว่าเอาความดีของเราที่เราทำละหมาดไปให้เขาผมเห็นนั่งคุยแต่นั้นไม่เห็นนินทาเมียเลยนินทาเมียดีเอาความดีให้เมียละหมาดไม่ละหมาดก็จะได้เพิ่มมันไม่เสียดายนะแล้วฐานคือว่าเราวันเกียรมาเนี่ยไอ้คนที่เรานินทานี่เราไม่ชอบเราเกลียดที่หน้าแล้วก็ไม่ได้กล้าเอาความดีของเราไปให้คนนั้นนะถามว่าเราเจ็บปวดขนาดไหนมันชี้ช้ำนะเรานึกดูสิไอ้คนเนี่ยบรรดาเราทำบุญก็ไม่เชิญแม่มันไม่เชิญหรอกนะใช่ไหมไม่เคยเชิญมันให้กินแล้วนะแต่เรากลับเอาความดีของเราไปให้มันตรงนี้แหละไอ้ที่เนี่ยเป็นยาแก้การนินทาเรื่องอะไรความดีไปให้มันยิ่งคุยเรื่องมันเยอะยิ่งความดีเราไปอยู่กับมันเยอะแล้วอัลลอฮ์เราไปนั่งวันเกียร์มาเนี่ยไปนั่งดูอเมริกาเอาบัญชีของเราความที่เราไปให้คนนั้นแล้วเราเนี่ยเกลียดที่หน้าไม่อะไรนึกนี่แหละถ้าเรานึกในอย่างนี้ได้แล้วก็เราจะลดการนินทาทันทีเลยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องอะไรเราจะเอาความดีให้เขาเราหวงของเราฉะนั้นที่นบีว่าใครบ้างที่หวงหรือหวงของตัวเองนะนี่แหละเราไม่หวงเราทำความดีอุตสาห์บวชไปให้เขาหมดอุตสาห์เสด็จก็ไปให้เขาหมดอุตสาห์ละหมาดเอาความดีของเราไปให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรครับเดี๋ยวตรงนี้นะเรามีแม่บ้านเราก็บอกแม่บ้านตัวนี้นะจะได้เบาๆหน่อยลดบอกฉันไม่ห้ามเธอเรื่องการนินทาหรอกเพราะว่าถ้าเธอไม่นินทาแล้วก็ท้องขึ้นวันไหนไม่มีนินทาท้องขึ้นเอาลดให้น้อยลงลดแล้วก็เลิกได้ยิ่งดีนะตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญเพราะเราทุกคนต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เราและทุกคนนั้นกุลลุกุมรออินว่ากุลลุกุมมัสอูลันอัลรอยติทั้งหมดท่านทั้งหลายทั้งหมดนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบและท่านทั้งหลายนั้นจะต้องถูกสอบสวนในหน้าที่รับผิดชอบเราต้องถูกสอบสวนนะหน้าที่จะรับผิดชอบอะไรต่างๆนะอย่าให้เป็นเหมือนกับคนแบกฟืนที่ผมว่านะในที่ในอิสราเอลนะไปเจอคนแบกฟืนมันไม่ไหวแล้วก็นะแก้มัดใส่ไปอีกนะ
ที่จริงคนไม่ไหวเนี่ยต้องแก้ออกนะนี่กับเอาสายไปอีกบิ่งแบกว่ายิ่งใส่ชอบมีภาระฉะนั้นก็คืนนี้ก็เอาเท่านี้สุดท้ายนี้ขอทุกตาลาจงดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายจงได้รับความสลามัตรหมัดโดยทั่วถึงกันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฟาติฮะأعوذ بالله بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرتبا وتفرقا معصوما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم نجنا وأهلنا وذريتنا من فيروس كورونا وزنا برحمتك يا مجيب السائلين اللهم اصلح جسدنا اللهم اصلح جسدنا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ربنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم